การเขาบอกว่าสอนหนึ่งที่คะดูนะหัวตะคาดก็คือกระดูกหัวตะคาดเขาอ่ะทุกคนจะมีสะโพกโอเคก่อนนะคะ เอวไม่เจอเอว โอเค อันนี้นะคะกางออกให้สุดนิ้วเรานะคะ วัดไปทางไหน ที่กระดูกสันหลัง วัดจะวัดไปทางไหน กางให้สุดเลยเห็นไหมคะกระดูกกางจำได้ไหมว่าวิธีการวัดมือเรามันจะเป็นรูปโค้งโดยธรรมชาติมือเราจะเป็นโค้งโดยธรรมชาติปุ๊บวัดสุดเลยนะคะมันจะได้ตรงกระดูกสันหลังข้อที่เท่าไหร่ข้อที่5ปุ๊บสอหนึ่งตรงมุมกระดูกเพราะเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนไหนคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นเลี้ยงส่วนไหนป้องกระดูกสันหลัง เชิงกลาง ส่วนกลางด้านใน แก้เรื่อง เกี่ยวกับมดลูกถึงกันนะใช่ไหมมดลูก มดลูกเคลื่อน มดลูกอักเสบ เศษตัวกระดูกอะไรเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ย ให้ถูกสิคะไม่งั้นเราก็จับไม่ไหวไม่ถูก หนูตาลายค่ะ มดลูกเคลื่อนมดลูกอักเสบเชิงกลางอันนี้มือจับไปนะคะดูมือคุณนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามือบน อันนี้เขาเรียกว่ามือล่างเนี่ยมือบนหมายว่าที่เราเข้าใจนะคะมือบนมือล่าง เวลาเราใช้มือวัดหาจุดเราบอกว่าใช้มือบนวัดก็คือต้องเอานิ้วเอามือบนเราเนี่ยที่เรานั่งหันหน้าเข้าหาตัวลูกค้าวัดออกมากลางให้สุดเห็นไหมคะกดนี่คือสอน1สอน2ใช้มือบนเหมือนกันหาเอวข้อให้เจอ ข้อที่สุด เอวข้อที่สุดของเขาคือเขาจะยังไงเอวข้อเสร็จแล้วเล่าออกมาให้สุดมันจะเลยกระดูกเท้ากระดูกถ้าเราวัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแนวตรงถูกไหมคะถ้าเราวัดจากเอวข้อมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแนวตรงเห็นไหมมือเรากับนิ้วโป้งมันจะเป็นแนวขีดตรงเลยทีนี้พอเรากางให้สุดปุ๊บมันจะเลยกระดูกสันหลังเราต้องลากมือขึ้นมาหากระดูกสันหลังให้ชิดกับกระดูกสันหลังวิธีการหาตำแหน่งใช้3นิ้วเราวัดจากจุดเห็นไหมคะ3นิ้วเราจากจุดที่กระดูกสันหลังปุ๊บสอ2มันจะได้ตำแหน่งที่สอ2กดสอ2แก้เลย นับ1ถึง20 แก้อะไร แก้คือไส้อาเจียนท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย ของอื่นพอดีเลยเนาะ ป่าหมายบังคับเลือดแม่ป่าเข้าท้องและหลัง เราได้ตำแหน่งสอ2เสร็จแล้วหาตำแหน่งสอ3เราหาซี่โครงซี่สุดท้ายถูกไหมคะ ค่ะ สอ3ก็คือใช้มือล่าง อันนี้คือมือล่างนะคะ วัดหาซี่โครงเขาให้เจอปุ๊บกางนิ้วให้สุดเลยปุ๊บสอ3มันจะอยู่ชิดกับกระดูกสันหลังแนวเส้น1กระดูกสันหลังเห็นไหมว่านิ้วมันจะโค้งโดยธรรมชาติโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะไปตามนิ้วที่เราวัดอยู่แล้วสอ3ปุ๊บเราได้ตำแหน่งเรากด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แก้อะไรคะสอ3คือแก้ปวดหลังแก้เสียวชาที่ขาและ ดันแรงไหมคะครู ก็น้ำหนักพอประมาณร้อนค่ะเสร็จแล้วสอ4สอ5ลูกค้านั่งค่ะกระดูกคอข้อที่7สอ4เราหากระดูกคอข้อที่7คนเราจะมีข้อเดียวที่นูนขึ้นกระดูกคอข้อที่7 ข้อที่
นูนขึ้น กระดูกที่นูนขึ้นข้อตรงนี้ ทุกคนจะมี นะคะ ที่นูนขึ้นปุ๊บอันนี้ก็เรียกกระดูกคอข้อที่ 7กระดูกคอข้อที่ 7ตัวนี้คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้น แขนชาเป็นอัมพฤกษ์แขนขามันช่วยได้หมดตัวนี้ กระดูกคอข้อที่ 7เนี่ยนะคะแขนชาแขนล้าวแขนอะไรช่วยหมดปุ๊บสอ4อยู่ไหนคะสอ4อยู่บนกระดูกคอข้อที่ 7 ลงมา1 ข้อนี้บน อยู่บนอ่านสอ4หรือสอ5แล้วคุณพี่ 4ค่ะกระดูกข้อที่7 กระดูกคอข้อที่ 7เนี่ยกระดูกเนี่ยมันจะเป็นข้อที่ติดกันอย่างเงี้ยนะคะติด ที่อยู่ กัน ต่ำลงมา ต่ำลงมา จากข้อที่7มา สอสี่ต่ำลงมาจากข้อ ที่อยู่ต่ำมาจากข้อที่7 อยู่ด้านล่าง ลงมา1 ข้อ สอ4อยู่ข้างล่างสอ5อยู่ข้างบนถูกไหมคะ สอ4อยู่ข้างล่าง ล่างกระดูกข้อที่ 7 ใช่ไหม กระดูกคอข้อที่ 7สอ4อยู่ล่าง อยู่ล่างจากปาก พอเราหากระดูกเจอปุ๊บนี่คือสอ4สอ4จะอยู่นี้อันนี้คือซีกนี้เราคนละซีกนะคะอันนี้คือซีกนี้อันนี้คือซีกนี้ แต่ละซีกเราแบ่งสันหลังโดยใช้กระดูกสันหลังวัดกระดูกนี่คือกระดูก วัดออกมา1 ข้อเหรอ หนึ่ง คะ ข้อนี้ก็คืออ อ ใต้กระดูกข้อกระดูกสันหลัง วัดจากข้อที่ 7 7 ตรงนี้คือกระดูกของเขา ค่ะ มันจะอยู่มุมของกระดูก สันหลังข้อที่ 7 ใต้ กระดูกคอใต้กระดูกคอข้อ นี่ ที่ คือสอ 7 4ปุ๊บเราก็กดเวลาเรากดแบบนี้นะคะสอ5ปุ๊บสอ5จะอยู่บน อยู่บนก็คือนี่คือกระดูกคอข้อที่ 7เห็นไหมคะ อ๋อ สอ5อยู่บน อ๋อแต่อยู่ฝั่งเดียวกัน อยู่ฝั่งเดียวกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10